สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระป๋องแป้งนะครับกระป๋องแป้งเหลือใช้กระป๋องพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับก็คือตัวกลางเนี่ยเราไปใช้งานอื่นนะครับสำหรับหัวท้ายเราจะมาในคลิปนี้จะนำตัวนี้มาใช้งานกันนะครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดแป้งเย็นกระป๋องแป้งเย็นครับผม